In our wedding ring we have this symbol ในสำหรับแหวนแต่งงานนะครับแหวนแต่งงานของมานูเอลกับมิเลียมนะครับก็จะมีสัญลักษณ์นี้อยู่ในที่แหวน So this is for Manuel and Miriam นั่นคือตัว M นั่นคือมานูเอลตัว M นี่คือมิเลียม and this is our rings and in the middle is a Y แล้วก็นี่คือแหวนแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นตัว Y for Yahweh Y คือคำว่ายาเวชื่อของพระเจ้านะครับ because we want God to be the center of our marriage เพราะว่าเราอยากจะให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตคู่แต่งงานของเรา and I think marriage can be incredible difficult sometimes จริงอยู่ชีวิตคู่ชีวิตการแต่งงานบางครั้งก็ยากเหมือนกัน I think marriage can only really work well if we always have God in the center of our life and of our แล้ว marriage ก็ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันจะสามารถผ่านไปด้วยดีมันจะสามารถเกิดผลสิ่งที่ดีได้ถ้าเราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตคู่ของเรา because then He can help us through the difficulties เพราะว่าพระเจ้าสามารถช่วยเราได้ท่ามกลางเหตุการณ์ที่ยากลำบาก If we don't have Him it's very hard to stay togetherซึ่งถ้าไม่มีพระเจ้าเนี่ยมันจะยากมากที่เราจะอยู่ร่วมกันได้ So now we will look because we are mostly men here 100% male students Still what 100% male students Student นักเรียน เพราะว่าที่นี่นักเรียนทุกคนเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ So we will start with the role of the husband ก็เลยเราจะเริ่มด้วยบทบาทของสามีก่อนสามีที่ดีอยากด้วย อยากด้วย So we just read Ephesians 5 โอเคเราเพิ่งอ่านเอเฟซัสบทที่5เมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ And can you remember what the husband needs to do โอเคจำได้ไหมว่าในเอเฟซัสบทที่5เมื่อสักครู่นี้สามีควรจะทำยังไงจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ลองอ่านบททั้งหมดอีกครั้งมันดาเป็นพวกกันต้องจากบิดามันใช่มีอะไรที่สำคัญกว่านั้นนะ He said he need to leave his parents to ใช่ถูกด้วยไอ้นั่นถูกด้วยครับต้องอะไรนะเรื่องที่สำคัญรักภรรยาจงรักภรรยาของตนเหมือนรักตนเองอาจจะในพระคัมภีร์พูดว่าอะไรครับในพระคัมภีร์ก็บอกว่าเราเห็นอะไรบ้างนะมีตัวหนังสือความหมายลูกเอ๋ It's verse 25 อยู่ในข้อที่25ครับดูสิครับเดี๋ยวเห็นตัวหนังสืออีกเดี๋ยวถูกฆ่าตายครับเห็นอะไรครับข้อ25ข้อ25เรื่องความรักผู้ชายต้องรักภรรยาโอเคผู้ชายต้องรักภรรยาเหมือนกับที่เขารักคิดได้ไหมคิดต่อใจไม่ใช่ก็ไม่ใช่เลยในข้อ25พูดว่าอะไรอ่านสิงั้นพระคิดทรงรักเทศกาลโอเคเหมือนกับพระเจ้ารักพวกเรา We should love our wives as Christ loves us เราควรจะรักภรรยาของเราเหมือนกับที่พระเยซูรักเราว้าวนี่ยากที่สุดนี่มันสุดยอดมากใช่ไหมยากมากครับ So I will try to unpack that like to make it a little bit more detailed ก็จะให้เราดูรายละเอียดลึกลงไปสำหรับความหมายของคำนี้ By looking at what Jesus did ให้เรามาดูว่าเวลาที่พูดถึงว่าพระเยซูรักเราเนี่ยหมายความว่ายังไงเรามาดูก่อนอันแรกก็คือพระเยซูทำอะไรบ้าง So I think Jesus was three things โอเคพระเยซู
ทำ3อย่างละ And we need to do these 3 things in our family too. แล้วก็เราควรจะทำ3อย่างนี้สำหรับครอบครัวของเราด้วย He was a prophet, พระเยซูเป็นผู้เผยพระวจนะ he was a king, พระเยซูเป็นกษัตริย์ and a priest. แล้วพระเยซูเป็นปุโรหิต And all of these 3 roles we need to fulfill in our family. 3 บทบาทนี้นะครับ3 บทบาทพระเยซูเป็นผู้เผยพระวจนะพระเยซูเป็นกษัตริย์พระเยซูเป็นปุโรหิตเนี่ย3 บทบาทที่พระเยซูเป็นเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เป็น3 บทบาทของเราที่มีต่อครอบครัวของเราหรือทำต่อครอบครัวของเรา So we'll start with prophet. อันแรกเรามาดูก่อนว่าบทบาทของผู้เผยพระวจนะหมายความว่าอย่างไร What is a prophet? ผู้เผยพระวจนะเป็นยังไงครับเวลาเราพูดถึงว่าผู้เผยพระวจนะเป็นแบบไหนเป็นผู้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า What else? มีอะไรอีกไหมครับผู้เผยเวลาที่เราคิดถึงผู้เผยพระวจนะเราคิดว่าพวกเขาเป็นแบบไหนพวกเขาเป็นยังไงก็เป็นคนแบบเราก็เป็นคนแบบเราก็ถูกอีกแล้วก็เป็นคนแบบเราชอบอ่านมากเวลาตอบก็เป็นคนแบบเราถูกต้องครับ Prophets, they communicated in 2 ways. Okay, they communicate from God to us and from us to God. ผู้เผยพระวจนะเขาเป็นเหมือนกับคนที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมระหว่างเขาเป็นผู้สื่อสารผู้เชื่อมระหว่างพระเจ้ากับเราและเชื่อมระหว่างเรากับพระเจ้า So when the people forgot how God really is, the prophet remembered them and explained. ถ้ามีคนที่เขาเองลืมพระเจ้าหรือเขาเองเหมือนเผลอหรืออะไรเกี่ยวกับพระเจ้าผู้เผยพระวจนะก็จะเป็นคนที่ตักเตือนพวกเขาแล้วก็ชี้พวกเขาให้จดจำพระเจ้าหรือมองไปที่พระเจ้า So the prophet represented God to the people. ผู้เผยพระวจนะนั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าสำหรับคนอื่น And the other thing was when the people did something wrong, the prophet asked for forgiveness. So he spoke for the people to God. แล้วก็เมื่อบางคนเมื่อคนทำผิดใช่ไหมครับผู้เผยพระวจนะก็จะเป็นคนที่ขอการยกโทษจากพระเจ้าเพื่อผู้คน And we need to do that in the family. เราเองก็ทำแบบนั้นสำหรับครอบครัวเราด้วย Our life should teach our children how God really is. เราในฐานะซึ่งเป็นสามีควรจะสอนลูกๆของเราเกี่ยวกับพระเจ้า We should live in a way that our kids can see how God is and we should teach เราควรจะดำเนินชีวิตในทางที่ลูกๆของเราได้เห็นพระเยซูผ่านชีวิตของเรา And as well, when our kids do wrong, we should teach them God's commands. แล้วถ้าลูกๆของเราทำผิดเราเองก็ควรจะสอนเขาหรือตักเตือนเขาในบัญญัติหรือพระคำของพระเจ้า Yeah. And the prophets, what they did is they often used like things from daily life to explain about God. แล้วก็ผู้เผยพระวจนะเนี่ยเขามักจะใช้อะไรนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเขาในชีวิตประจำวันของเขาอะไรสุดท้ายต่อ To explain God. ที่จะอธิบายความเป็นพระเจ้าผ่านชีวิตประจำวันของเขา So when and we should use things that happen in the life of our kids to explain about God and His rules. เราเองก็ควรจะใช้ชีวิตของเราหรือการดำเนินชีวิตหรือสิ่งที่อยู่รอบๆข้างของเราอธิบาย
ความเป็นพระเจ้าอธิบายถึงสิ่งที่พระเจ้าเป็นให้กับลูกๆของเราได้รับรู้ได้เรียนรู้ That means for us to be a prophet in our family. นั้นความหมายก็คือนั่นคือความหมายที่บอกว่าเป็นผู้เผยพระชนะของครอบครัวสำหรับสามีนะครับ Next one is Jesus as king. แล้วก็อันบทบาทที่สองของพระเยซูในฐานะกษัตริย์ What does it mean to be a หมายความ king? ว่ายังไงเวลาที่เราพูดถึงกษัตริย์หมายความว่ายังไงครับ เป็นผู้ที่อยู่เหนือเรา เป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าเรา เหมือนกับพ่อของเรา เหมือนกับพ่อของเรา What does it mean? Oh, I thought you understand that. It's like who above Or who? and Yeah. and as a father. Oh yeah. Well, a king. What does he do? A king. โอเค Like เวลาที่เราพูดถึงพระมหากษัตริย์เราพูดถึงกษัตริย์เราคิดว่าพระมหากษัตริย์หรือกษัตริย์เนี่ยทำอะไร Yes. ถูกต้อง ถูกต้อง A แล้ว king reigns. คือปกครองนะครับ And he decides what the rules are, right? He decides on the ถ้าเรา law. ดูในธรรมชาติดูในความเป็นในโลกจริงๆใช่ไหมครับเราเห็นว่ากษัตริย์เป็นคนที่กำหนดกฎข้อบังคับเงื่อนไขอะไรต่างๆขึ้นมาใช่ไหมครับ So as a king, we rule in our family. ก็เลยในฐานะซึ่งเราเป็นสามีเป็นผู้ชายเราเองเป็นเหมือนกับกษัตริย์ของครอบครัวคือเป็นคนที่ดูแลปกครองครอบครัว That means we need to make the important decisions. นั่นหมายความว่าเราเองมีความรับผิดชอบที่จะถ้ามีการตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญเราควรจะเป็นคนที่เป็นบทบาทที่จะตัดสินใจสิ่งที่สำคัญเพื่อครอบครัวของเรา But it means as well that when we make wrong decisions, we are responsible too. นั่นหมายความว่าถ้าเราตัดสินใจผิดเราก็ต้องยอมรับหรือเป็นคนรับผิดชอบการตัดสินใจของเราด้วยนะ So, whenever someone has authority, he has responsibility too. It's both, like we decide, but we need to make good decisions too. We need to pray about it and ask God. นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเป็นผู้ตัดสินใจการตัดสินใจของเราต้องตัดสินใจอย่างฉลาดโดยการคิดดีๆหรือแสวงหาพระเจ้าดีๆก่อนที่เราจะตัดสินใจด้วย And it's always better to decide with your wife together to find an แล้ว agreement. มันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าสามีนั้นจะเวลาจะตัดสินใจอะไรที่สำคัญก็จะตัดสินใจร่วมกันกับภรรยาคุยกันแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน So 95% Miriam and I agree on something together. Only 5% she says like she's too tired to make a decision. I just go and decide. ก็เลยในชีวิตของพี่มาเนลกับมิเลียม 95% พี่มิเลียมกับพี่มาเนลจะตัดสินใจถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรพวกเขาจะตัดสินใจร่วมกันยกเว้นแค่ 5% เท่านั้นที่พี่มิเลียมบอกว่าโอเคเหนื่อยแล้วก็คุณตัดสินใจคุณเลือกเองเลยละกันส่วนมากพวกเขาจะคุยกันแล้วตัดสินใจร่วมกัน And we need to decide the rules in our family and the boundaries. แล้วเราเองก็ตัดสินใจเลือกถ้าเวลาที่เราเองตั้งกฎหรือตั้งกรอบบางอย่างขึ้นมาสำหรับครอบครัวของเราก็จะตัดสินใจร่วมกันคุยกันคิดด้วยกันว่าเราจะตั้งกรอบอะไรขึ้นสำหรับครอบครัวของเรา It is very important for kids to have boundaries. มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ลูกๆของเราจะมีขอบเขตที่เขาควรจะรู้ว่าขอบเขตที่เขาจะอยู่แบบไหน I have so many friends that say that their kid is so naughty. ลูกส่งมาก ผมได้ยินเพื่อนหลายคนของผมที่พูดบอกว่าลูกของเขาค่อนข้างดื้อหรือซนอะไรนะ And the truth is that's not the problem of the kid, it's the fault of the parent. จริงๆความเป็นจริงก็คือว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของลูกๆแต่มันเป็นความผิดพลาดของการดูแลของพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างขอบเขตหรือฝึกวินัยพวกเขา We need to teach our kids to obey us. เราควรจะสอนให้ลูกเชื่อฟังเรา And then we need to tell them what they are allowed to do and not allowed to do. แล้วเราเองก็ควรจะสอนพวกเขาว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ And if they don't obey us, we need to discipline them in a loving way. แล้วถ้าพวกเขาไม่เชื่อฟังเราก็ควรจะ
ลงวินัยเขาด้วยในวิธีที่แสดงออกถึงความรัก So to discipline means to punish, right? But when I say that, I don't mean like beating your child. ลงวินัยหมายถึงการลงโทษใช่ไหมแต่เวลาที่พูดถึงการลงโทษไม่ได้หมายถึงการตีลูกนะครับ So my kids, when they don't obey, they need to sit on the stairs and be silent for as many minutes as they are old. สำหรับลูกของผมกฎของเราก็คือว่าถ้าลูกทำผิดบางสิ่งบางอย่างเขาจะต้องไปนั่งอยู่ที่บันไดแล้วก็ห้ามพูดอะไรจะนานเท่าไหร่ขึ้นอยู่ระดับอายุของเขาว่าอายุของเขาโตขนาดไหน Or if they don't obey, maybe they don't get candies for a full day or don't watch TV. หรือถ้าเขาเองไม่เชื่อฟังใช่ไหมเขาเองก็จะไม่ได้ลูกอมหรือสิ่งที่เขาชอบใช่ไหมเราก็จะลงวินัยเขาในแบบนั้น Or maybe we take away their favorite toy for one day. หรือบางครั้งเราอาจจะเอาตุ๊กตาหรือของเล่นอะไรของเขาที่เขาชอบยึดไว้1 วันนั่นคือการลงวินัย That is so important. We need to teach our kids that they need to obey mommy and daddy. มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะสอนลูกของเราให้เชื่อฟังพ่อกับแม่ And teaching the children is not only the job of the wife, it's both parents and everyone who's involved in raising the kid, maybe the grandma too and the grandpa, right? แล้วก็การสอนลูกนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของแม่เท่านั้นแต่มันเป็นหน้าที่ของพ่อกับแม่ร่วมกันหรือคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตายายปู่ย่าอะไรแบบนั้น We need to teach our kids to obey their boundaries and obey us because if we don't, they will be nasty kids. เราต้องสอนลูกเราก็มีขอบเขตให้ลูกสอนลูกให้เชื่อฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือคนที่เลี้ยงดูเพราะว่าถ้าเราไม่สอนพวกเขาจะกลายเป็นลูกที่ไม่เชื่อฟังหรือดื้อก็ได้ And if the kids are like that, no one wants to play with them. No one wants to spend time with them because they are so annoying. แล้วถ้าลูกดื้อหรือซนก็ไม่มีใครอยากจะเล่นกับพวกเขาใช่ไหมครับ We as fathers are responsible for how our kids behave. So we need to help our wives with that. ในฐานะซึ่งเราเป็นสามีจะเป็นสามีนะครับเรามีความรับผิดชอบที่จะสอนลูกให้เติบโตขึ้นมาในสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยภรรยาของเราที่จะดูแลลูก So Miriam and I we spend a lot of time together to talk how to raise our kids good. ผมกับภรรยาของผมก็คุยกันเยอะมากว่าเราจะเลี้ยงลูกขึ้นมาอย่างไร We teach them that they need to sit at the table while they eat and not run around. เราสอนเขาที่เขาเองนั้นจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้หรือโซฟาใช่ไหมที่จะไม่วิ่งไปวิ่งมา We teach them that they need to eat what mommy prepares for them. They need to eat rice and not candies all day long. เราสอนเขาให้เขาทานอาหารที่แม่ทำให้เมื่อแม่ทำให้เขาทานเราสอนให้เขาทานอาหารนั้นโดยทานข้าวนั้นที่แม่เตรียมไว้ไม่ใช่ให้ไปกินขนมตลอดทั้งวันนั้นโดยที่ไม่สนใจอาหารที่แม่ทำ We teach them when it's time to sleep and when it's time to be awake. เราสอนเขาว่าการจะเข้านอนเมื่อไหร่หรือจะตื่นเมื่อไหร่เราสอนพวกเขา And we forbid things that are not good for them. Forbid harm. Like for example, we forbid them. They are only allowed to eat candy a little bit every day. You know, just 1 or 2 gummy bears, not a lot. คือเราห้ามเขาบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมอย่างเช่นห้ามกินแคนดี้หรือให้กินถ้าจะกินได้นิดเดียวนิดหน่อยต่อวันหรืออะไรแบบก็จะมี Or they are not allowed to watch TV a lot. Maybe only 20 minutes a day. หรือเราห้ามเขาไม่ให้ดูทีวีตลอดเวลาพวกเขาอาจจะดูได้แต่อาจจะดูแบบวันละ20 นาทีเท่านั้น To protect them. We do that to protect them. คือจริงๆสิ่งที่เราตั้งเงื่อนไขต่างๆขึ้นมาต่างๆนั้นก็เพื่อปกป้องพวกเขาจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม We tell them they need to brush their teeth twice a day. เราสอนเขาให้เขาแปรงฟันวันละ2 ครั้ง
And because we train our kids, we can have 4 kids and just the 2 of us raise them and it's okay. เพราะว่าเรามี Many Thais come and they say, how can you do that? 4 kids and you're just 2 people. That's impossible. You don't have family. เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีลูก4 คนแล้วก็เรามี2 คนที่จะดูแลเขาด้วยซ้ำนั่นโอเคด้วยมันไม่ได้เป็นงานที่หนักหนาสาหัสอะไรแบบนั้นซึ่งเพราะว่ามีบางคนเพื่อนคนไทยของเราบางคนบอกว่าคุณมีลูกตั้ง4 คนเลยเหรอโอ้โหงานเหนื่อยมากเลยนะยากมากเลยนะ But it is not that bad if you teach your kids well, if you train them to obey. ถ้าเราฝึกเขาดีๆสอนเขาดีๆถึงแม้ว่าจะมีลูก4 คนหรือกี่คนพวกเขาก็จะกลายเป็นลูกที่ดีหรือเชื่อฟังหรือน่ารัก We men really need to help our wives with that. It's not just the task of the wife. ในฐานะซึ่งเราเป็นสามีตามแบบอย่างพระคำพระเจ้าหน้าที่ของเราคือดูแลลูกๆสอนพวกเขาไม่ใช่หน้าที่ของภรรยาคนเดียวที่จะสั่งสอนลูกๆเราเป็นคนดูแลปกป้องพวกเขาด้วย And I know this is not very common in Thailand. ผมรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยกับผู้ชายคนไทยเท่าไหร่ I know that many dads never play with their kids. แล้วก็ผมรู้ว่าพ่อส่วนมากในประเทศไทยพ่อหลายคนไทยไม่ใช้เวลาเล่นกับลูกหรืออยู่กับลูก But it is wrong and we need to change it. แต่จริงๆแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะครับที่พ่อไม่ใช้เวลาเลี้ยงดูลูกหรือสั่งสอนลูกเราก็ปล่อยให้แม่เป็นคนดูแล Children really need their father to be involved in their life. ลูกนั้นต้องการพ่อของพวกเขาที่จะอยู่ร่วมกับพวกเขาใช้ชีวิตกับพวกเขา So there are studies. พวกเขาก็เรียน There are studies. มีใครวิจัย Like there are surveys. มีคนวิจัยเรื่องนี้ทำการวิจัยเรื่องนี้ That they show that children who grew up without a father, like a father who did not care for them, they are very much more likely to become criminals and end up in prison, like to do bad things. มีผลการวิจัยออกมาบอกว่าลูกๆที่โตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขาอยู่กับพวกเขาหรือสั่งสอนพวกเขาส่วนมากเวลาโตขึ้นมาลูกๆเหล่านั้นมักจะเป็นคนที่แย่ไม่ดีแล้วก็หลายครั้งถูกจับเข้าคุกหรือมีปัญหา So you need to find ways to play with your kids too. ก็เลยเราเองก็ต้องหาวิธีที่จะเล่นหรือใช้เวลากับลูกๆของเราด้วยในฐานะซึ่งเป็นพ่อ Alright, that's very important. นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ That was the father as king. The third is as priest. นั่นคือบทบาทของพ่อในฐานะเป็นกษัตริย์ของครอบครัวเป็นผู้ปกครองครอบครัวแล้วก็อันสุดท้ายอันที่3นะครับคือพ่อในฐานะปุโรหิต What does a priest do? คำว่าปุโรหิตเราคิดว่าเป็นแบบไหนปุโรหิตเคยได้ยินคำว่าปุโรหิตไหมเคยได้ยินแต่ไม่รู้จักความเคยได้ยินแต่ไม่รู้จักความ It was the guy in the Old Testament who always brought the sacrifices. จำได้ไหมคือคนที่คืออยู่ในพระคัมภีร์เก่าคนที่เป็นคนนำเครื่องบูชาเข้าไปถวายแด่พระเจ้า So the priest was actually more than a prophet. He was more like the one representing the people to God. He always asked for forgiveness for what the people คือ did. ปุโรหิตเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เหมือนอยู่ตรงกลางแล้วก็นำเรื่องราวของคนเข้าไปต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็สารภาพแล้วก็ขอการยกโทษขอการชำระจากพระเจ้าเพื่อประชาชน So he brought sacrifices to say thank you, to say sorry, or to ask for things.
ปุโรหิตนี้พวกเขาจะเป็นคนที่เขาจะนำเรื่องของประชาชนเข้าไปต่อหน้าพระเจ้าไม่ว่าเรื่องที่ประชาชนทำดีหรือเรื่องที่ประชาชนทำไม่ดีเขาก็จะขอโทษหรือเรื่องที่เขาอยากจะขอบคุณแทนประชาชนเขาก็จะทำต่อพระเจ้าเขาจะเป็นตัวแทนเพื่อประชาชนเพื่อพระเจ้า In the Old Testament, they actually sacrificed animals. They killed many animals. ในพระคัมภีร์เก่าเราเห็นบทบาทของปุโรหิตคือเขาเป็นคนที่ฆ่าสัตว์เพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาด้วย But God said He never wanted animal sacrifices. That was never His plan. แต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการสัตว์ที่จะเป็นเครื่องบูชาต่อไป He wants us to pray, and we don't need to bring sacrifices like พระเจ้าต้องการให้เราอธิษฐานต่อพระองค์แทนไม่ได้ต้องการเครื่องบูชาอีกแล้วเหมือนสมัยก่อน So the sacrifices we bring, we do it in prayer. ก็เลยเวลาที่เราพูดถึงคำว่าเครื่องบูชาเนี่ยก็หมายถึงว่าเราอธิษฐานนั่นเอง So we thank God for the things He does in our family, for His protection. เราในฐานะซึ่งเราเป็นพ่อเป็นผู้ชายเราเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณพระเจ้าเพื่อครอบครัวของเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าดูแลครอบครัวเราด้วย And we pray for our family. We pray that God will protect us. เราอธิษฐานเพื่อครอบครัวของเราเราอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องครอบครัวของเรา We pray that our kids will start believing in Jesus. เราอธิษฐานที่ลูกๆของเรานั้นจะเติบโตขึ้นโดยรู้จักกับพระเจ้า We pray that God will protect us and help us. เราอธิษฐานที่พระเจ้าจะปกป้องเราและช่วยเหลือครอบครัวของเรา And we continually bring the things that are happening in the family to God in prayer. แล้วเราก็นำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆในครอบครัวของเราเอาเข้าไปต่อพระเจ้าเราจะเป็นตัวแทนที่จะนำเป็นตัวแทนของครอบครัวของเราที่จะนำสิ่งต่างๆเข้าไปหาพระเจ้า And I think that is really important. แล้วผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญในบทบาทของผู้ชาย Because สำหรับครอบครัว so many stories out there. Like I heard so many stories where the kids maybe they turn away from God and they live like a crazy life, like a bad life, maybe like him, you know. But someone prayed for them all the time, and then one day they become believers. อย่างเช่นเราได้ยินเรื่องราวของบางคนซึ่งที่เขาแบบว่าใช้ชีวิตแบบย่ำแย่หรือเลวร้ายหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็เดินออกจากทางของพระเจ้าแล้วมีคนอธิษฐานเผื่อเขาแล้วพระเจ้าก็ทำงานผ่านคำอธิษฐานนั้นแล้วก็ช่วยให้คนนั้นกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้ามากขึ้น So we need to pray for our wives, for our children. ก็เลยในฐานะซึ่งเราเป็นผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวเรามีความรับผิดชอบที่จะอธิษฐานเผื่อลูกของเราอธิษฐานเผื่อภรรยาของเรา And another thing is we need to explain our kids about God and the Bible. แล้วขณะเดียวกันเราเองก็มีหน้าที่ที่จะอธิบายหรือสั่งสอนเรื่องราวของพระเจ้าให้กับลูกๆของเราด้วย We need to answer their questions in a way they can understand. เราก็อธิบายสิ่งที่พวกเขาเองสงสัยหรือมีคำถามในแบบที่พวกเขาเข้าใจ We need to teach our kids what it means to live with Jesus. เรามีหน้าที่ในฐานะซึ่งเราเป็นพ่อหรือเป็นคนผู้นำครอบครัวเรามีหน้าที่ที่จะสอนลูกว่าการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูนั้นเป็นยังไง So I taught my kids how to listen to God's voice. ผมสอนลูกของผมให้ฟังเสียงพระเจ้า And one time Fiona hated to go to kindergarten. She didn't want to go at all. วันหนึ่งฟิโอน่าลูกคนที่สองของผมไม่อยากไปโรงเรียนอนุบาล But I mean she went because she obeys us. จริงๆฟิโอน่าก็ไปเพราะว่าเขาเชื่อฟังเรา But on that day we forgot to put milk in her bag, so she was really sad in kindergarten. แต่วันนั้นทุกๆวันเราจะเอานมใส่ไว้ในกระเป๋าเขาใช่ไหมครับแต่วันนั้นฟิโอน่าเราลืมเอานมใส่ในกระเป๋าของเขา And I think she never wanted to go back to kindergarten. ก็เลยทำให้ฟิโอน่าก็แบบเสียใจมากๆแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะกลับไปที่โรงเรียนอนุบาลอีกแล้ว But then she remembered how I taught her to see Jesus with her heart. แต่เขาจำได้ว่าพระเยซูมองเห็นหัวใจของเขาอย่างไรล่ะ
So she closed her eyes and then she said she saw Jesus in the room and he said, "It's okay, don't cry." แล้วก็ขณะที่ฟิโอน่าอยู่ในห้องเขาก็หลับตาอยู่แล้วก็ขณะที่เขาหลับตาเขาเห็นพระเยซูมาหาเขาแล้วก็พระเยซูก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องไห้ I'm here with you. เราอยู่กับเจ้า So she's just 4 years old, but she has these experiences with Jesus already. ฟิโอน่าแค่อายุ4 ขวบเท่านั้นแต่เขามีประสบการณ์กับพระเยซูส่วนตัวของเขาในเรื่องนั้น From the very beginning, we can to teach them what it means to live with Jesus every day. ก็เลยตั้งแต่แรกๆเราสอนพวกเขาเราสอนลูกๆของเราให้ว่าจะดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูหรือฟังพระเยซูอย่างไร And we teach them what it means to have a beautiful heart. แล้วเราก็สอนเขาว่าการมีหัวใจที่ดีงามนั้นเป็นยังไง Because our girls, they always wanted to have the most beautiful clothes. They always เพ cry. ราะว่าสำหรับเด็กผู้หญิงใช่ไหมครับก็พวกเขาก็จะต้องคิดว่าต้องแต่งตัวใส่ชุดสวยๆหรืออะไรแบบนั้นหมายถึงความสวยภายนอก But we taught them it's more important about the heart is more important than the clothes. แต่เราสอนพวกเขาว่าความสวยงามที่แท้จริงมันหมายความว่าอย่างไรความสวยงามที่แท้จริงมันออกมาจากหัวใจมันไม่ใช่แค่ชุดภายนอก So when they argue about toys, we teach them it's a beautiful heart to share toys and not to be selfish. เวลาที่เราสอนเขาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะของเล่นอะไรต่างๆแบบนี้เราก็สอนเขาให้เขาเกี่ยวกับหัวใจที่สวยงามยังไงเราก็สอนให้เขาแบ่งปันหรือให้ของเล่นกับคนอื่นด้วย So that is our role as priests. In prayer, we represent our family back to God. นั่นคือในฐานะปุโรหิตของครอบครัวเราในฐานะซึ่งเป็นพ่อหรือเป็นผู้ชายในครอบครัวเรามีความรับผิดชอบที่จะสอนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับลูกๆหรือครอบครัวของเรา We teach them about the character of God and what it means to live with God. เราสอนเขาถึงพระลักษณะของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นยังไงและที่จะดำเนินชีวิตตามพระลักษณะของพระเจ้านั้นเป็นยังไง I read something that I really like as a man. ผมเขียนบางสิ่งบางอย่างซึ่งผมชอบมากในฐานะซึ่งเป็นผู้ชาย I don't know if you how did you say that? So what I read was we need to be like knights, like Atzawin. สิ่งที่ผมเขียนลงก็คือว่าเราควรจะเป็นเหมือนกับอัศวินของครอบครัวเหรอ Yeah, well, I don't know about Atzawin here, but in like the ideal of a knight is he is very strong in battle, but with women he's very soft,คือเวลาที่เราพูดถึงอัศวินใช่ไหมครับเขาดูกล้าหาญเข้มแข็งใช่ไหมแต่เวลาที่เขาอยู่กับผู้หญิงเขาดูสุภาพอ่อนโยน And he fights for the weak and the poor, and he fights for justice. แล้วเรารู้ว่าอัศวินเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเพื่อสิ่งที่ดีต่อสู้เพื่อคนยากจนเพื่ออะไรต่างๆแบบนั้น And that is really what we need to learn. นั่นคือสิ่งที่เราควรจะเรียนแบบวิถีชีวิตแบบอัศวิน So it's like Jesus saying he's the lion and the lamb. พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นเหมือนกับสิงโตแล้วก็เป็นเหมือนกับลูกแกะ Like fierce and very meek, sweet, soft. เราเห็นลักษณะของสิงโตกับลูกแกะใช่ไหมครับคือเข้มแข็งกล้าหาญแต่ขณะเดียวกันอ่อนโยนอ่อนสุภาพ The problem is that most men are only fierce, they're only strong, but they cannot show. แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ก็คือผู้ชายมักจะแสดงด้านเดียวคือแค่เข้มแข็งหรือกล้าหาญหรือดุดัน So on the one side we need to work hard so we can provide for our family, we can take good care of our family. คืออีกด้านหนึ่งเราควรจะเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งอดทนบากบั่นกล้าหาญทำงาน
หนักหรือเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีเพื่อจะดูแลครอบครัวของเรา We need to fight as best as we can for our families. เราควรจะต่อสู้หรือทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวของเราปกป้องครอบครัวของเราให้ดีที่สุด In prayer and through the things we do. ผ่านการอธิษฐานหรือผ่านสิ่งต่างๆที่เราสามารถทำได้ But on the other hand, we need to be able to listen to what our wife and our kids แต่ need. อีกด้านหนึ่งเราควรจะเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนใส่ใจโดยการฟังภรรยาการดูแลเทคแคร์ลูกๆของเรา And sometimes that's not easy to balance that, but I think that is what we should be. บางครั้งมันอาจจะยากที่จะให้สองฝั่งนี้ฝั่งที่เข้มแข็งกับฝั่งที่อ่อนโยนนี้มันสมดุลกันใช่ไหมครับแต่นั่นคือสิ่งที่เราเองควรจะเรียนรู้ทั้งสองคือมีทั้งสองฝั่งมีทั้งสองด้านอยู่ในตัวของเรา Right, so like Jesus is the lion and the lamb, he wants to have us both sides in us as well. พระเยซูเป็นเหมือนกับสิงโตและเป็นเหมือนกับแกะพระเยซูอยากจะให้มีสองด้านเหล่านั้นในชีวิตของเราในฐานะผู้ชาย